ดีครับผมไปชินดนครับเย้วันนี้นะครับพามาอัปเดตคลังแสงเบสบ้างนะครับผมหลังจากที่เราอัปเดตแต่กีตาร์กันไปรัวๆเลยนะฮะเมื่อสักพักที่ผ่านมานะครับผมนี่แทบไม่เคยอัปเดตคลังแสงเกี่ยวกับเบสเลยนะฮะคลิปนี้จะเป็นคลิปของเบสล้วนๆนะฮะมาดูกันฮะโอ้โหครั้งแรกที่เราอัปเดตคลังแสงเบสฮะเนื่องจากตอนนี้เบสค่อนข้างเยอะนะฮะโอ้โหเป็นครอบครัวใหญ่นะฮะตอนนี้ผมมีเบสทั้งหมด15ตัวนะฮะดูกันเลยนะฮะมีทั้งเบส4สายและ5สายนะฮะแล้วก็มีค่อนข้างจะหลากหลายทรงด้วยนะครับไล่ไปเลยดีกว่านะฮะเริ่มจากทรงเบสที่ผมชอบมากที่สุดนะฮะเป็นที่สุดที่สุดของชีวิตผมแล้วนะฮะทรงเบสทรงนี้เรียกว่าทรง Thunderbird นะฮะโดยที่ยี่ห้อที่ผมจะใช้ก็คือ Epiphone ทั้งหมดเลยนะฮะ Thunderbird Pro นะฮะ Thunderbird Pro นะครับ Thunderbird Pro นะครับ4สายนะฮะสีซันเบิร์ดสวยงามนะครับตัวนี้เป็น Active Bass นะฮะถ้ารุ่นโปรจะเป็น Active Bass นะฮะสีซันเบิร์ดต่อมานะฮะตัวที่2 5สายนะฮะเพิ่งได้มาสักพักนะฮะตัวนี้เป็น Epiphone Thunderbird Pro เหมือนกัน5สายนะฮะนี่สีไม้นะฮะถ้าสีไม้จะเป็นสีด้านนะครับผมถ้าเป็นสีทั่วไปจะเป็นสีเคลือบเงานะฮะอันนี้เป็นสีด้านนะฮะมันหน้าตาเหมือนเขียงหมูเลยฮะ อันนี้ก็เป็นEpiphone Thunderbird เหมือนกันสี Thunderbird Pro สี Sunbird อันนี้ก็เป็น Thunderbird Pro นะฮะสีไม้แต่ว่าเป็นสีสายนะครับก็สวยดีนะสีไม้ก็ดูคลาสสิกดีนี่ก็เป็น Thunderbird Pro เหมือนกันนะฮะสี Sunbird อีกแล้วมี Sunbird 3ตัวอันนี้เป็น Thunderbird รุ่นคลาสสิกนะฮะรุ่นคลาสสิกจะเป็นพาสซีฟนะฮะปิกอัพจะเป็นของกิฟสันนะฮะเป็นพาสซีฟเบสนะฮะตัวนี้สีสวยมากจบไปแล้วนะฮะสำหรับ Thunderbird แก๊ง Thunderbird ผมนะฮะมี6ตัวด้านนี้บ้างนะฮะ Squier ตัวนี้ชอบมากนะฮะพรีเซนต์เลยเป็น Squier Vintage Modified Jazz Bass 70นะฮะสีขาวอู้หล่อมากผมเป็นคนชอบเบสสีขาวกีตาร์สีขาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะโอ้เจอตัวนี้ไปหลงรักเลยบอดี้สีขาวคอสีขาวปิกาดดำอินเลย์ดำหล่อมากๆนะฮะหล่อมากๆตัวนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันเป็น Squier Vintage Modified Jazz Bass 70นะฮะแต่ว่าเป็น5สายนะครับรุ่นเดียวกันเลยนะหล่อมากๆ5สายนะฮะ5สายก็หล่อ4สายก็หล่อนะครับต่อมาเป็น Sterling by Music Man Sub นะครับ Sub 4นะครับผมก็แจ่มเหมือนกันนะฮะตัวนี้เป็นแอคทีฟนะฮะเป็นปิกอัพทำเสียงนี่แรงบึ้มสะใจวัยรุ่นมากฮะสนั่นวันไหวกันเลยทีเดียวล็อกเบสไวบอลวิกนะครับรุ่นโคเวตสแตนดาร์ดมิดเดียมสเกลมิดเดียมสเกลคือสเกลและบอดี้จะเล็กกว่าเบสทั่วไปนิดนึงนะฮะจะเล็กกว่าทั่วไปนิดนึงเวลาสะพายทำให้เราดูตัวสมส่วนกับเบสนะฮะปกติเพราะเบสมันเป็นเบสค่อนข้างยาวนะฮะบางคนที่สะพายแล้วจะทำให้ดูตัวเตี้ยนะฮะแต่ว่าเบสตัวนี้สะพายแล้วดูดีแน่นอนฮะเพราะเบสมันตัวเล็กนะฮะ Squier California Jazz Bass นะฮะสี Sunbird ก็ใช้ได้ฮะตัวนี้ก็เนื้อเสียงค่อนข้างดีฮะเป็น Passive Bass นะครับ Barracuda นะฮะรุ่น Axer Axer ใช่ป่ะอ่านว่า Axer ป่ะ Axed Axer Excel อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะก็เป็นเบสที่ค่อนข้างมีลายสวยสดงดงามนะฮะเป็นลายเฟรมดูดีดูดีนะฮะเบสบาราคูด้านะฮะต่อมาเป็น SDGR นะฮะหรือว่ารุ่น Sound Gear by Avanet นะฮะตัวนี้ก็ค่อนข้างเสียงโอเคเลยแล้วก็ผมซื้อเพราะว่ารูปลักษณ์มันสวยมากนะฮะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นเบสที่แบบว่ามีขอบนะฮะตัวนี้ขอบมันค่อนข้างชัดมากเลยนะฮะเป็นขอบแดงผมก็เลยแบบเอ้ยสวยดีว่ะซื้อเพราะสวยนะฮะตัวนี้สวยมากไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะฮะก็เลยเก็บมาซะ Squier Jazz Bass นะฮะรุ่นแคลิฟอร์เนียเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็นปิกาดดำนะฮะก็ให้ความแบบว่าสุขุมนุ่มลึกนะฮะดูเป็นผู้ดี Sterling by Music Man Sub นะฮะ4สายบอกว่าชอบมากครับตัวนี้สีขาวนะฮะสีขาวเฟี้ยวฟ้าวนะครับผมนี่โอเคประมาณนี้นะครับต
ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูด้วยแล้วกันนะฮะครอบครัวเบสของผมนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ที่ช่องผมด้วยแล้วกันนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับยู